นะมะโทรัตนาตยัสสะขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์และขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านตอนนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่22เราก็ได้มาพบปะกันมาร่วมกันฟังธรรมะแล้วก็ปฏิบัติธรรมกันการปฏิบัติธรรมนี้เวลาที่เราปฏิบัติธรรมก็ต้องมีอารมณ์กรรมฐานที่จะยกขึ้นมาเพื่อเป็นการมีที่ตั้งของสติมีที่เกาะจิตใจจะได้ไม่หลงไหลไปที่อื่นไม่ไหลไปที่อย่างอื่นแล้วไม่ไหลไปในขณะเดียวกันเราก็จะได้ฝึกจิตให้อยู่ในกุศลธรรมโดยธรรมชาติแล้วจิตเนี่ยก็จะไหลไปอยู่กับกามคุณซะมากกว่าเพลิดเพลินในกามคุณทั้งห้าที่จริงคำว่ากามคุณเนี่ยคุณแปลว่าสิ่งที่ดีหรือคุณแปลว่าสิ่งที่มีประโยชน์แต่ในคำนี้ในกามคุณเนี่ยที่จริงแล้วกามคุณเนี่ยก็คือไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีมันเป็นอกุศลธรรมที่จะส่งผลให้เราเนี่ยไปเพลิดเพลินแต่ที่จริงแล้วในคำนี้ที่ว่ากามคุณเนี่ยในที่นี่ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่มากระทบกับตาสิ่งที่มากระทบกับหูสิ่งที่มากระทบกับจมูกสิ่งที่มากระทบกับลิ้นและสิ่งที่มากระทบกับกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้อกุศลธรรมเกิดแต่เป็นเพียงแค่เรียกว่า object หรือเป็นอารมณ์เท่านั้นเองสิ่งที่มากระทบกับตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยเรียกว่าเป็นธรรมชาติที่ต้องมากระทบเราไม่สามารถเรียกได้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เป็นอกุศลสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราบอกไม่ได้เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นด้วยธรรมชาติเพราะมีตาเราก็ต้องเห็นเพราะหูมีหูเราก็ต้องได้ยินเป็นต้นเพราะฉะนั้นกามคุณในที่นี่ก็คือเป็นสิ่งที่มากระทบกับตาหูจมูกลิ้นกายและเราก็ไปรับรู้อันนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสสอนเอาไว้ก็คือว่าเราต้องรู้ว่ากามคุณนั้นคืออะไรสาเหตุหรือสมุทัยที่เกิดคืออะไรมีกี่อย่างมีเท่าไหร่และวิธีการที่จะดับมันเป็นอย่างไรอย่างนี้ซึ่งก็เราต้องรู้ชัดนะอันนี้กามคุณที่ว่านี้เราก็รู้กันดีก็คือตาหูจมูกลิ้นกายเท่านั้นก็คือ5อย่างแต่5อย่างนี้ที่จริงก็คือทำให้เราเนี่ยมีความเชื่อมสัมพันธ์กับโลกนั่นเองถ้าไม่มีตาเราก็ไม่เห็นโลกถ้าไม่มีหูเราก็ไม่ได้ยินอะไรสักอย่างเป็นต้นเพราะฉะนั้นการที่จะเชื่อมกับโลกภายนอกหรือโลกอีกโลกหนึ่งได้นั้นก็คือเราต้องมีตาหูจมูกลิ้นกาย
ต้องมีสัมผัสและสิ่งเหล่านี้ก็คือตัวสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยเหมือนกับว่ามีชีวิตอยู่ในขณะเดียวกันสิ่งเหล่านี้ถ้าหากว่าเราไม่รู้ชัดมันก็จะทำให้เราเนี่ยหลงอยู่ในกามคุณทั้ง5สร้างสิ่งที่เป็นอกุศลธรรมแล้วก็ทำให้เราก็หมกมุ่นอยู่ในสิ่งนั้นและแทนที่เราจะได้เจริญปัญญาเราก็ไม่ได้เจริญปัญญาเราก็สร้างอกุศลธรรมทีนี้สมุทัยหรือตัวเกิดตัวที่เกิดของกามคุณทั้ง5นั่นก็คือสัมผัสนั่นเองแล้วผัสสะนะสัมผัสเมื่อตาสัมผัสกับรูปกามคุณก็เกิดหูได้ยินเสียงก็กามคุณก็เกิดแต่กามคุณที่เหล่านั้นที่มาเกิดเนี่ยยังไม่มีผลต่อเรายังไม่มีผลที่จะสานต่ออีกเช่นกันตาเห็นรูปเฉยๆเราเห็นอะไรมากมายแต่มีจำนวนน้อยมากที่เราจะรู้เพราะเวลาที่เราเห็นก็ต้องมีใจที่จะไปสัมผัสกับมันก็คือใจรับรู้นั่นเองอะไรก็วิญญาณตาเห็นรูปนะจักขุวิญญาณวิญญาณมันก็จะเกิดอย่างนี้หูได้ยินเสียงก็เหมือนกันก็ต้องมีวิญญาณก็คือมนะหรือใจเนี่ยต้องไปสัมผัสแล้วก็ต้องมีเชื่อมกันเรียกว่าตินนังปัสโส3อย่างร่วมกันถึงจะเกิดแต่ช่วงเวลานั้นก็ยังไม่ได้ถึงเป็นอกุศลธรรมหรือกุศลธรรมเมื่อใจสัมผัสสิ่งที่มากระทบกับตาหูจมูกลิ้นกายแล้วเนี่ยช่วงเวลานั้นถ้ามีนะถ้ามีถ้ามีสังกัปปะฉันทะก็คือมีความอยากมีอยากได้ด้วยโลภะจิตหรือโทสะจิตเนี่ยตอนนั้นแหละที่ว่ากามคุณนั้นก็จะกลายเป็นactivate แล้วเข้าไปในช่วงเวลานั้นเราก็จะถ้าหากว่าขาดสติเราก็จะเพลิดเพลินกับมันถ้าหากว่านะไม่มีสติแล้วเนี่ยเราก็จะไหลไปกับกามคุณทั้ง5แต่ถ้าเข้าใจก็คือข้อต่อไปก็คือพุทธเจ้าทรงสอนเอาไว้ว่าเกิดทีละอย่างทีละอย่างไม่ได้เกิดทั้งหมดทีเดียวก็คือตาหูจมูกลิ้นกายสิ่งที่มากระทบเนี่ยมันเกิดทีละอย่างทีละอย่างและทำงานทีละอย่างทีละอย่างเวลาตาเห็นรูปโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยหูไม่ได้ยินเวลาหูได้ยินเสียงตาก็ไม่เห็นเวลาที่ได้ลิ้มรสช่วงเวลานั้นหูก็ไม่ได้ยินตาก็ไม่เห็นคือแต่ละอย่างนี้จะทำงานเป็นขั้นเป็นตอนนะทีละขั้นทีละขั้นแต่เวลาที่โดยธรรมชาติในชีวิตประจำวันเนี่ยเวลาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยดูเหมือนจะทุกอย่างมันเกิดขึ้นทีเดียวกันเวลาที่เราตาเห็นอยู่นั้นดูเหมือนจะเราก็หูก็ได้ยินอยู่นะเวลาที่เรากินอะไรนะลิ้มรสอยู่เราก็ดูเหมือนจะเห็นอยู่นะหูก็ได้ยินอยู่นะแต่ที่จริงแล้วโดยละเอียดแล้วเนี่ยมันทำงานทีละอย่างทีละอย่างทำงานร่วมกันไม่ได้อันเนี้ยเรียกว่า diversity นะก็คือแยกแยะกันทำงานแยกแยะกันแล้ววิธีดับนั้นก็คือวิธีดับไม่ให้กามคุณนั้นมาเกี่ยวข้องนะก็คืออะไรว่าไม่ให้มีผัสสะก็คือไม่ให้มี
สัมผัสนั่นเองแต่ถ้าพิจารณาดูไม่ให้มีสัมผัสนะอันนี้ก็สามารถพิจารณาได้หลายแง่หลายมุมเหมือนกันถ้าไม่ให้สัมผัสก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีกามราคะหรือว่าอ่ามีความคิดอยากมีอยากเป็นเช่นสมมุติว่าเราชอบดนตรีสุนทราภรณ์มาเล่นดนตรีกันเราก็ได้ยินเสียงปั๊บเราก็รู้สึกเพลิดเพลินกับโอ้เสียงเพราะเหลือเกินไม่ให้มีสัมผัสก็คือปิดดนตรีเสียก็เท่ากับว่าเราก็ไม่มีอ่าอะไรไม่มีความอยากมีอีกต่อแล้วแต่ความจริงแล้วสิ่งที่เราปิดน่ะเสียงที่เราปิดไปนั้นน่ะถึงจะมันหายไปแต่เราก็ยังไม่รู้ธรรมชาติที่แท้จริงในภายในจิตของเราที่มีความอยาก เพราะฉะนั้นที่ว่าสัมผัสเนี่ยคือไม่ให้มีสัมผัสเนี่ยก็ไม่ให้เกิดเนี่ยนะที่จริงแล้วมันเป็นเพียงแค่ภาษาเท่านั้นที่พูดขึ้นมาจริงๆสามารถดูได้ถึง1เบื้องต้นก็คือไม่ให้มีเสียงมากระทบหรือไม่ให้มีรูปมาเห็นเป็นเบื้องต้นแต่ที่จริงแล้วมันเป็นระดับที่2ก็คือต้องมาดูที่จิตใจของตนเวลาที่ตาเห็นรูปจิตใจของเรา ถ้าหากว่าไม่ใส่ใจกับสิ่งนั้นถึงจะสัมผัสก็จริงแต่ใจของเราไม่ได้สัมผัสกับสิ่งที่มากระทบมันก็คือละเอียดไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยละเอียดไปอีกขั้นหนึ่งว่าใจไม่ใส่ใจกับสิ่งที่เราเห็นเมื่อไม่ใส่ใจกับสิ่งที่เราเห็นนั่นก็เท่ากับว่าเราก็ไม่มีอ่าอกุศลธรรมที่มันเกิดจากกามคุณทั้ง5นั่นเองนั่นก็เป็นเหตุที่ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนเรื่องให้พระภิกษุสงฆ์เรื่องของถ้าจะต้องเกี่ยวข้องกับผู้หญิงให้ทำตัวยังไงก็คือไม่ให้มองถ้ามองก็ให้คิดเป็นพี่น้องอย่างนี้แต่นี้ระดับที่3ที่เราต้องมาพิจารณาตรงนี้ก็คือที่ว่าสัมผัสเนี่ยสัมผัสปุ๊บเราสามารถเห็นได้ถึงความอันตรายที่จะเกิดขึ้น อันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราได้เรียกว่าอาทินนวะนะคืออันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเราได้ถ้าพิจารณาว่าอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่เราก็สัมผัสที่มีอยู่มันก็จะไม่เป็นสัมผัสต่ออีกแล้วจะเป็นระดับปัญญาแล้วสิ่งที่มากระทบมันก็เป็นอ่าเพียงแค่ทำให้เราจะเกิดอันตรายไหลไปในอกุศลธรรมได้เห็นอย่างนี้เราก็หยุดได้ตรงนั้น ระดับที่4ก็คือเพราะความไม่รู้ในสิ่งที่มากระทบเป็นเหตุเราก็มีการปรุงแต่งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความรู้เรื่องแยกแยะว่าตาอย่างหนึ่งสิ่งที่มากระทบอย่างหนึ่งเมื่อมากระทบใจก็ไปเกี่ยวข้องอีกอย่างหนึ่งและถ้าหากว่าขาดสติมันก็มีการปรุงแต่งคือสามารถแยกแยะเป็นกระบวนการเหล่านี้ได้ ขออภัยเมื่อแยกแยะได้แล้วเราก็เห็นกระบวนการได้แล้วแล้วหนทางที่จะไม่ให้มันเกิดนั่นแหละก็คือมันจะปรากฏขึ้นก็คืออริยมรรคมีองค์8นั่นเองเพราะฉะนั้นกามคุณทั้ง5เนี่ยเป็นสิ่งที่มีอยู่โดยธรรมชาติและมันก็มากระทบกับเราโดยธรรมชาติคราวใดที่ใจไม่ไปใส่ใจนั่นก็ไม่มีประโยชน์ไม่สามารถที่จะทำให้โลกของเราวุ่นวายได้แต่คราวใดเรายึดเอา
อันใดอันหนึ่งและเราก็หมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้นก็ส่งผลให้เราก็จะไม่สบายใจส่งผลให้เรานี่ก็คือทุกข์และยิ่งทุกข์เข้าไปปุ๊บเรายึดติดกับสิ่งนั้นไปมากก็จะความทุกข์มันเพิ่มขึ้นหาทางแก้ไม่ได้นั้นกรณีนี้เราก็ต้องมารู้ก่อนต้นเหตุว่าคือมาจากตรงไหนยังไงเพราะฉะนั้นกามคุณเนี่ยก็คือเป็นเบื้องต้นที่จะเรามาศึกษากันสาเหตุของการปัญหาต่างๆทางวัดเราเนี่ยมีกิจกรรมการสอนกรรมฐานนอกจากในวัดเนี่ยก็คือมีหลายที่ที่เราเช่าที่เอาไว้ที่หนึ่งก็คือศูนย์สาธารณสุขที่หนึ่งก็คือศูนย์โบว์ลิ่งแล้วก็ที่หนึ่งก็คือเป็น community church และกิจกรรมที่ไปสอนกันอยู่ทุกครั้งนะที่หนึ่งก็เดือนละครั้งอีกที่หนึ่งก็อาทิตย์ละครั้งอีกที่หนึ่งก็อาทิตย์ละครั้งแล้วก็มีทั้งออนไลน์ทุกวันพุธเนี่ยคนก็มาฝึกฝนกันอยู่เป็นประจำบางคนก็ต่อเนื่องบางคนก็กลับไปกลับมาในนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุน่าจะ30ต้นๆนะก็ตามมาปฏิบัติทุกที่นะตามมาปฏิบัติทุกที่และสิ่งที่เขาค้นหานั้นก็คือเขาบอกว่าปีที่แล้วเขาสามารถทำสมาธิได้ก็คือสามารถทำใจให้สงบได้ทุกครั้งที่เขานั่งและในขณะเดียวกันปีที่แล้วเนี่ยประมาณเดือนสิงหาปีที่แล้วเขาไปเกิดปัญหาในที่ทำงานก็มีการทะเลาะกันกับคนที่ทำงานร่วมกันและการทะเลาะกันนี้ก็คือเท่าที่ฟังดูเนี่ยไม่เป็นเรื่องให้เป็นเรื่องเท่านั้นเองแต่เมื่อได้ทะเลาะกันแล้วเนื่องจากว่าสิ่งที่เขาได้ยินกับสิ่งที่เป็นความจริงนั้นไม่เป็นความจริงเขาก็เลยได้ไปชี้แจงเมื่อไปชี้แจงแล้วก็กลายเป็นทะเลาะกันเมื่อทะเลาะกันแล้วใจมันก็หมกมุ่นใจมันก็รู้สึกไม่สบายอกสบายใจก็ติดอยู่กับสิ่งนั้นมันก็เป็นเหตุเขาก็เลยทำสมาธิไม่ได้ใจมันก็วุ่นวายไปอยู่ตลอดคิดตลอดคิดถึงเรื่องที่จะมาทำร้ายเขาคิดถึงเรื่องที่จะทำให้เขาไม่สามารถทำงานได้จนเป็นเหตุเขาต้องลาพักวันนี้สาเหตุที่เขาติดตามไปปฏิบัติธรรมทุกที่นั่นก็คือหวังจะให้สามารถแก้สิ่งที่เขาทำไปและสิ่งที่กำลังเป็นอยู่และสามารถที่จะเข้าไปปฏิบัติธรรมได้เหมือนเมื่อก่อนคือทำสมาธิได้เหมือนเมื่อก่อนแต่เนื่องจากว่า ใจของเขานั้นหยุดสถานการณ์เอาไว้เหมือนกับว่ามันเพิ่งเกิดในตอนนี้อยู่ตลอดเวลาก็แก้ไม่ได้แก้ยากแล้วจะให้นั่งสมาธิให้ดูอารมณ์อะไรก็ตามก็ให้ดูไม่ได้ให้นั่งได้ไม่กี่นาทีวัน1-2นาทีก็เขาก็ขยับตัวแล้วเขาก็จะเล่นนู่นเล่นนี่แล้วแต่สิ่งที่ทำได้ก็คือให้เดินแม้กระทั่งเดินจงกรมนี่ก็เดินให้ช้าไม่ได้ก็ต้องให้เดินไวแล้วก็เดินได้ไม่นานเขาก็เดินไม่ได้เขาก็จะจิตก็จะกระสับกระส่ายกันแล้วก็เปลี่ยนอารมณ์ทันทีและเรื่องที่เขาจะเล่าก็คือทุกครั้งเขาก็จะเล่าแต่เรื่องเดิมๆเพราะติดอยู่ในเรื่องนั้นยึดติดอยู่ในเรื่องนั้นก็เป็นเหตุเขาก็ไม่สามารถที่จะออกจากความทุกข์นั้นได้แต่ความพยายามของเขานั้นยังมีอยู่
แต่เขาก็ยังมาปฏิบัติธรรมอยู่ก็เลยให้เขาเปลี่ยนอารมณ์ให้พิจารณาอารมณ์ต่างๆเริ่มตั้งแต่ความพิจารณาที่ความรู้สึกในกายในเวลาที่พิจารณาในกายนี้ใจมันคิดไปเรื่องไหนก็ให้กำหนดรู้เรื่องนั้นแต่ไม่ไหลไปไม่ให้ไหลไปแต่ทุกครั้งที่รู้ปุ๊บก็ให้กำหนดว่าคิดหนอเสร็จแล้วก็ให้กลับมาอยู่กับอารมณ์กรรมฐานการที่จะให้เขากำหนดรู้อารมณ์ต่างๆแม้กระทั่งในชีวิตประจำวันก็เลยบอกเขาตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงก่อนที่จะไปปรุงแต่งลองสังเกตดูว่าสิ่งที่ได้ยินสิ่งที่เห็นเนี่ยเห็นด้วยธรรมชาติหรือเปล่าหรือว่าเห็นด้วยเรื่องอื่นๆเหมือนกับอาตมาให้ตัวอย่างก็คือเวลาที่คนไปเดินเนี่ยคนมักจะเดินแต่ไม่สัมผัสกับธรรมชาติที่มีอยู่ต่อหน้าเรามักจะคิดอยู่ในเรื่องที่เพิ่งผ่านมาหรือเรื่องที่จะกำลังจะทำจนเป็นเหตุไม่ได้สัมผัสกับต้นไม้ไม่ได้สัมผัสกับหญ้าไม่ได้สัมผัสกับสิ่งที่ได้ยินนกที่เขาร้องเพลงอะไรต่างๆไม่ได้ยินอาตมาก็เลยให้การบ้านไปว่าให้สังเกตดูเวลาที่เดินไปในที่ใดก็ตามเดินไปยังความคิดหรือว่าเดินไปสัมผัสกับสิ่งที่อยู่ต่อหน้าเราให้สังเกตเนี่ยให้พิจารณาดูก็คือพิจารณาสิ่งที่มากระทบกับตาหูจมูกลิ้นกายนี่แหละโดยเฉพาะตากับหูนี่แหละแล้วก็กายที่สัมผัสเนี่ยให้สังเกตดูแต่เมื่ออาตมาให้เขาการบ้านอย่างนี้ไปน่าดีใจตรงที่เขาทำได้แต่ในขณะเดียวกันความคิดที่เขามีอยู่ที่ทะเลาะกับพนักงานด้วยกันเนี่ยมันก็จะแทรกเข้ามาให้เกิดความกลัวในช่วงเวลานี้อะไรให้การบ้านไปก็คือเวลาที่กำหนดเวลาที่สัมผัสกับสิ่งที่มากระทบช่วงเวลานั้นๆถ้ามีความคิดก็ให้กำหนดถึงความคิดในเวลากำหนดที่ความคิดเนี่ยก็คือไม่ได้หมายความว่าไหลไปกับความคิดนั้นให้กำหนดทันแล้วกลับมาดูกายดูใจตนเองอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็เป็นการบ้านที่ให้ไปทีนี้ก็นัดกันไว้มาเจอกันอาทิตย์นี้มาทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในชีวิตของเรานะแน่นอนเราจะได้ยินเสียงในเราจะได้เห็นสิ่งที่ไม่ต้องการอะไรต่างๆอะไรก็ตามที่มาเนี่ยถ้าเรากำหนดไม่ทันมันก็จะทำให้เรานั่นแหละคือเดือดร้อนแต่ถ้าเรามีสติเนี่ยสามารถกำหนดทันกำหนดได้เราก็สามารถวางได้เหมือนกับในที่พระพุทธเจ้าทรงสอนทารุจริยะเห็นก็สักว่าเห็นหนอได้ยินก็สักว่าได้ยินหนอรู้ก็สักว่ารู้หนอไม่มีตัวเราไม่มีตัวตนในสิ่งนั้นๆมันเป็นเพียงแค่สิ่งที่มากระทบเท่านั้นเองถ้าเรามีสติเราก็กำหนดทันอย่างนี้แล้วเราก็ไม่ได้ไหลไปกับกามคุณทั้งห้าและเราก็ไม่ได้แสวงหาสิ่งเหล่านี้มาเพื่อที่จะเพลิดเพลินกายใจของเราถ้าเราทำได้ใจเราก็สงบใจเราก็เน่งเราก็ไม่ได้สร้างอกุศลธรรมมีแต่จะกุศลธรรมเพิ่มขึ้นเพราะนั้นสิ่งที่เรามาทำอยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อที่จะให้เจริญสติสัมปชัญญะด้านนี้นั่นเองเพื่อที่จะเราอ่าเข้าใจเวลาที่เราสัมผัสกับโลกภายนอกโลกภายนอกเราเปลี่ยนไม่ได้แต่โลกภายในเราเปลี่ยนได้
เราสามารถกำหนดทันกำหนดได้แล้วก็สร้างความสันติสุขให้กับตนเองได้นั่นก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคนตั้งแต่นี้ไปเราก็จะได้ปฏิบัติธรรมกันก็พอสมควรแก่เวลาในการบรรยายธรรมะต่อแต่นี้ไปก็จะได้ทำสมาธิกันขอให้ทุกท่านอ่านั่งสบายๆปล่อยวางหน้าที่ธุระการงานสักระยะหนึ่งประมาณ20นาทีที่เรามีอยู่ปล่อยให้กับตนเองมอบให้กับตนเองมาดูแลเอาใจใส่ฝึกฝนตนเองสิ่งแรกที่เราทำก็คือมาพิจารณาดูกายที่กำลังนั่งรู้ว่าเรากำลังนั่งและน้อมจิตไปกำหนดรู้อารมณ์กรรมฐานของตนเพื่อให้เกิดสมาธิลองพิจารณาดูเวลาที่เรากำหนดอารมณ์กรรมฐานเนี่ยใจมันจะอยู่กับอารมณ์กรรมฐานหรือเปล่าหรือว่าไหลไปในความคิดแต่ความคิดนั้นมันเริ่มจากตรงไหนเกิดจากอะไรให้กำหนดทันแล้วกลับมาที่อารมณ์กรรมฐานของตนอย่าให้มีความคิดอยากมีอยากเป็นอยากได้ให้กำหนดทันแต่ละสภาวะที่เกิดขึ้นในการปฏิบัติธรรมก็มีเท่านี้แหละแต่ระดับของความรู้ระดับของสติมันจะแตกต่างกันไปจะขอให้ทำสมาธิไปเรื่อยๆจนกระทั่งพอสมควรแก่เวลา
อสมควรแก่เวลานะสัพเพพุทธาปะละปัตตาปัจเจกานันจะยังบาลังอรหันตานันจะเตเชนะระฆังวันดามิสัพพโสสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสธีภวันตุเตแผ่เมตตากันนะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิฆาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีหัตถานังบริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากโรคภัยทั้งสิ้นเถิดไหว้พระนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอนุโมทนาบุญกับทุกท่านขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้สมดังปรารถนาที่เป็นธรรมทุกประการเถิดสาธุ